การประกาศตัวแปรของไฟแต่ละดวงบน7 segment แต่ว่าอันนี้มันมีจุดด้วยก็เลยเป็น8ตัวจะมีตัวแปรทั้งหมด8ตัวมี LED 7 ดวงบนอันนี้7 segment ถ้านับตรงนี้จะเป็น A B C D E F G แล้วก็ตรงนี้เป็น H อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรม Arduino ไว้สำหรับเขียนให้7 segment นับเลขฐาน16ก็คือตั้งแต่0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 A B C D E F แล้วก็ G ด้วยก็คือให้มันนับจุดตรงนี้ก็คือโครงสร้างของ7 segment อะตรงนี้ไฟตรงเนี้ยก็คือจะเป็นนับเป็น A B C D E F G แล้วก็ตรงจุดนี้จะให้เป็น H ก็คือตามอันนี้เลยตามโครงสร้างของมันอันนี้คือด้านหน้าของ7 segment แล้วก็อันนี้ด้านหลังด้านหลังตรงนี้อ่ะก็คือจะมีไอที่บอกไปเมื่อกี้อะว่าเป็น A B C D E F G ก็คือจะเป็นไฟที่ติดของแต่ละอันตรงนี้เวลาต่อไปเสียบสายกับ Arduino อะก็จะต้องดูให้ดีก็ LED เรากำหนดให้ LED 1 ก็คือตัว A ให้อยู่ที่พิน8 LED 2 ก็คือ B ให้อยู่ที่พิน9 LED 3 คือ C ให้อยู่ที่พิน10ไล่ไปเรื่อยๆจนถึง LED 8 ให้อยู่ที่พิน15แล้วก็เรามากำหนดพินโหมดให้ LED ทุกตัวเป็น output ก็คือส่งค่าออกแล้วก็พอมาเข้าลูปก็จะให้แล้วก็จะไปเขียนโค้ดว่าถ้าเลข0จะมีไฟดวงไหนติดบ้างก็คือมาเขียนเองว่าสมมุติเลข0ใช่ไหมตัวที่ติดมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ไฟที่ติดก็จะมี A B C D E F แล้วก็ถ้าอยากให้จุดติดด้วยก็เป็น H แต่ว่าอันนี้ไม่ให้มันติดก็จะมีแค่ A B C D E F แค่นั้นแล้วก็ใช้คำสั่ง Digital Write เพื่อให้ไฟติดเรากำหนดให้ LED ตัวที่1เป็น0ก็คือไฟดับเน็ตกินตรีนนี่ไง A B C D E F G H ถึงว่าเมื่อกี้เป็นอยู่ไหนวะอันนี้แหละอันนี้เป็นการเขียนโปรแกรม Arduino ให้7 segment ติดไฟเลขฐาน16ตั้งแต่0 1 2 3 4 5 6 7 8 9เอาใหม่ใช่อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเขียนโปรแกรม Arduino ให้ไฟ7 segment ติดเป็นเลขฐาน16ก็คือตั้งแต่0 ถึง 9แล้วก็ A ถึง F เริ่มแรกเรากำหนดตัวอักษรของแต่ละตัวก็คือ7 segment เนี่ยจะมีแถ
ถวแรกจนถึงแถวนี้ตรงนี้ก็คือการกำหนดตัวแปร integer ให้ไฟล์ led เท่ากับ22 23 24อะไรตรงเนี้ยก็คือพินของตัวบอร์ด Arduino ว่าเราจะไปเสียบที่ตรงไหนของพินตรงนี้แล้วก็เข้า void setup ตรงนี้จะกำหนดใช้ฟังก์ชัน pin mode เพื่อให้ LED แต่ละตัวที่เราเซตค่าไว้เป็น output ออกมาก็คือส่งค่าออกมาแล้วก็ เข้าลูปก็คือถ้าเข้าลูปแล้วมันก็จะทำไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดอันแรกตรงนี้ก็คือจะกำหนดให้ไฟติดเป็นเลข0แล้วก็ดีเลย์1 วินาทีมันที่จริงมันคือ 1,000 มิลลิเซกหรือ1 วินาทีตรงนี้ก็คือเป็นตัวที่กำหนดให้ไฟสว่างหรือว่าดับของ7 segment แต่ละตัวถ้าเป็น0ไฟก็จะสว่างถ้าเป็น1ไฟจะดับหรือใช้เป็น high กับ low ก็ได้ถ้า high ไฟจะดับถ้าเป็น low ไฟจะติดแล้วก็ไล่เขียนไปเลยตั้งแต่0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่มี10 แล้วก็ไปที่ A B ตัว B กับตัว D จะเป็นตัวพิมพ์เล็กเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปซ้ำกับตัวเลขแล้วก็ E F G ไปเรื่อยๆจนถึง E F G ถึงอะไรวะ F16 ใช่ไหมใช่ถึง F แล้วก็พอจบลูปปุ๊บก็จะมีปีกาเป็นอันเสร็จสิ้นทีนี้เราก็จะมาดูโครงสร้างของ7 segment ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นี่คือด้านหน้านี่คือด้านหลังที่เราจะเสียบไปตรงนี้จะแทนด้วยตัว A ตัว B C D E F G แล้วก็จุดนี้จะเป็น H แล้วก็มันก็จะเชื่อมโยงกับด้านหลังตรงนี้ก็คือเนี่ยรูแรกนี้จะเป็นตัว A รูด้านล่างจะเป็น B C D ไล่ไปเรื่อยๆแล้วก็ตรงนี้จะเป็น V C C ส่วนอันที่10เนี่ยจะใช้งานไม่ได้เขาแค่ใส่ไว้เฉยๆทีนี้มาดูวิธีการต่อเราก็จะต่อตามภาพนี้เลยนี่คือสายไฟที่เสียบเอาไว้แล้วอาจจะตั้งแบบนี้ก็คือให้จุดอยู่ตรงนี้แล้วก็พลิกมาแบบนี้ด้านบนนี้จะเป็น A B C ไล่ไปเรื่อยๆแล้ววิธีการต่อก็คือเมื่อกี้กำหนดพินไว้แล้วว่า LED A อยู่ที่พินขาที่22ก็คือขาสีดำต่อที่ขา22แล้วก็ B ที่23 C 24 D 25แล้วก็ E 26 F 27 G 28แล้วก็ DP ก็คือตัวจุดซึ่งกำหนดไว้เป็น H ให้เป็นขาที่29
ส่วนเส้นนี้ก็คือ VCC ตามรูปคือ VCC แล้วก็มาต่อตรงขา VCC ด้านบนก็คือขา V ทีนี้ก็ลองรันโปรแกรมดูเสียบไปแล้วก็กดอัปโหลดโอเค ไฟเริ่มติดแล้ว มองไม่ค่อยเห็น มันก็จะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะถอดปลั๊ก